สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจุ๊บเอาเมนูฟุตทาร์ตมาฝากเพื่อนๆค่ะทาร์ตตัวนี้นะคะจุ๊บก็จะใส่ไส้เป็นตัวคัสตาร์ดค่ะรสชาติก็หวานหอมนมค่ะทานคู่กับผลไม้ก็ตัดเปรี้ยวกันได้ลงตัวเลยค่ะยังไงอย่ารอช้าไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูทาร์ตผลไม้มีดังนี้ค่ะเนยแป้งอเนกประสงค์น้ำตาลทรายไข่ไก่เกลือส่วนผสมไส้คัสตาร์ดมีดังนี้ค่ะนมจืดเนยจืดนมข้นจืดนมข้นหวานแป้งคัสตาร์ดน้ำตาลทรายไข่ไก่กลิ่นวานิลลาค่ะผลไม้เบอร์รี่ตามใจชอบจุ๊บใช้เป็นกีวีสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวฟรุตทาร์ตกันเลยนะคะอันดับแรกที่จุ๊บเตรียมไว้ค่ะก็จะมีเนยอันนี้แนะนำใช้เป็นที่อุณหภูมิห้องนะคะแล้วก็ไข่ไก่ค่ะอุณหภูมิห้องเหมือนกันแป้งเป็นแป้งอเนกประสงค์น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะอันดับแรกเดี๋ยวจุ๊บใส่ตัวเนยกับน้ำตาลทรายตีเข้ากันก่อนนะคะเนี่ยค่ะก็มันอยู่อุณหภูมิห้องแล้วก็จะนุ่มๆค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายจุ๊บจะตีส่วนผสม2อันนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแป้งกับเกลือค่ะส่วนผสมก็ได้แล้วนะคะตัวเนยกับน้ำตาลที่จุ๊บตีค่ะก็เปลี่ยนเป็นสีขาวอ่อนๆแบบนี้เลยขาวเหลืองๆนวลๆค่ะแล้วจุ๊บก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปให้หมดเลยค่ะแล้วก็ตีเขาอีกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยใส่ของแห้งค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะแบ่งแป้งเขาใส่ลงไปประมาณ3ครั้งค่ะจะไม่ใส่ทีเดียวหมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้แป้งฟุ้งได้ค่ะจุ๊บก็ได้ตีส่วนผสมครบเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะมีเศษที่เกาะตามขอบโถอะค่ะให้เพื่อนๆเกี่ยใช้ไม้พายนะคะเกี่ยเขาเข้ามาด้วยกันเลยแล้วก็ตามตะกร้อแบบนี้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวจุ๊บมาเขี่ยที่หลังเดี๋ยวจุ๊บจะเอาให้ดูก่อนนะคะว่าเราต้องคนส่วนผสมเขาให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บจะเอาตัวแป้งทาร์ตอันนี้ค่ะห่อด้วยแรปแล้วก็แช่ช่องเย็นค่ะประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงค่ะแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยหรือสามารถแช่เอาไว้ค้างคืนแล้ววันรุ่งขึ้นนำออกมาอบทำเป็นทาร์ตก็ได้ค่ะขั้นตอนนี้นะคะจุ๊บก็จะทำส่วนผสมของคัสตาร์ดวานิลาค่ะอุปกรณ์ที่จุ๊บเตรียมมานะคะวัตถุดิบก็จะมีตามนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ทุกอย่างยกเว้นเนยจืดค่ะลงในที่กรองอันนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวนำเข้าไมโครเวฟกันก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวไข่ไก่ตีก่อนเล็กน้อยนะคะแล้วก็ตามด้วยผงนมก่อนค่ะนมจืดน้ำตาลทรายก็ผงคัสตาร์ดค่ะ นี่ก็นมข้นจืดค่ะ
นมข้นหวาน แล้วก็วานิลลาค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะเอาส่วนผสมอันนี้นะคะที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไมโครเวฟค่ะอุ่นเขาอยู่ที่3นาทีแรกก่อนนะคะแล้วก็หมั่นเอาออกมาคนค่ะเดี๋ยวนี้เราจะกรองเขาให้ละเอียดก่อนพอกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใช้ตะกร้อค่ะคนเขาให้เข้ากันก่อนที่จะนำใส่ไมโครเวฟค่ะถ้าเพื่อนๆไม่คนเขานะคะแล้วก็นำเข้าใส่ไมโครเวฟเลยเนี่ยพอเวลาอุ่นออกมาค่ะมันก็จะเป็นก้อนแล้วก็ไม่เป็นเนื้อละเอียดเนี่ยค่ะคนเขาให้เข้ากันเลยเหมือนนมแบบนี้เลยแล้วก็เข้าไมโครเวฟค่ะที่3นาทีแรกก่อนค่ะอันนี้จุ๊บเอาออกมานะคะหลังจากที่เข้าไมโครเวฟไป3นาทีค่ะแล้วก็มาคนเขาอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะนำเข้าไมโครเวฟต่อค่ะถ้าสมมุติไฟไมโครเวฟของเพื่อนๆที่บ้านนะคะมันร้อนมากตัวเนี้ยค่ะมันก็จะออกข้นๆแต่อันเนี้ยของจุ๊บมันยังเป็นเหลวๆอยู่เดี๋ยวจุ๊บจะเพิ่มนาทีต่อเป็น5นาทีค่ะเดี๋ยวเอาเพิ่มเข้าอีก5นาทีแล้วเดี๋ยวเราออกมาดูกันค่ะค่ะรอบที่2จะออกมานะคะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็คนเขาให้เข้ากันเนื้อเขาก็จะออกเป็นเนื้อคัสตาร์ดแล้วค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะอุ่นเข้าไมโครเวฟอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายใช้เวลาประมาณ5นาทีเหมือนกันค่ะรอบสุดท้ายนะคะจุ๊บก็เอาเข้าไปแค่3นาทีค่ะแล้วก็หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเสร็จแล้วในขั้นตอนสุดท้ายคนเขานะคะให้เนื้อเนียนก่อนที่จะใส่เนยลงไปค่ะพอคัสตาร์ดของเราได้ที่แบบนี้แล้วเราก็ใส่เนยลงเลยเนี่ยค่ะเนียนแบบนี้เลยนะคะไม่มีเป็นก้อนๆติดอยู่แล้วก็คนเขาให้เนยละลายค่ะพอเนยละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจุ๊บก็จะปล่อยเขาไว้ค่ะให้หายร้อนแล้วก็นำเข้าตู้เย็นค่ะให้เซตตัวประมาณ30นาทีก่อนนำเข้าตู้เย็นนะคะให้เพื่อนๆแรปพลาสติกอะค่ะติดตัวคัสตาร์ดของเราเลยนะคะอย่าแรปแค่ตรงข้างหน้าค่ะก็คือแรปติดตัวคัสตาร์ดไปเลยค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะจุ๊บก็จะมารีดตัวแป้งทาแล้วก็เดี๋ยวนำไปอบกันค่ะอันนี้ก็ได้นำออกจากตู้เย็นนะคะแล้วก็คลายเย็นเรียบร้อยแล้วให้มันนิ่มนิดนึงเดี๋ยวจุ๊บจะเอาออกจากแรปค่ะแล้วก็จะมาคลึงบนกระดาษไขแต่ว่าก่อนคลึงเดี๋ยวจุ๊บต้องทาหรือโรยแป้งก่อนนะคะเพื่อที่ว่าตัวแป้งทานะคะจะได้ไม่ติดกับตัวกระดาษไขตอนเรานำเขาออกจากตรงนี้อะค่ะโอเคแล้วก็วางเข้าไปเลยแล้วก็ตามด้วยแป้งอีกรอบหนึ่งค่ะแล้วก็กดเขาหน่อยพอได้ประมาณนี้แล้วค่ะก็ดึงออกเลยแล้วก็โรยแป้งเพิ่มอีกรอบหนึ่งค่ะแล้วก็ใช้กระดาษไขที่เตรียมไว้อีกด้านหนึ่งค่ะทับลงแล้วก็คลึงด้วยไม้คลึงเลยค่ะโอเคค่ะแป้งทาจุ๊บนะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะจุ๊บก็คลึงนะคะให้หนาประมาณ 2-3 มิลนะคะก็ไม่สูงมากเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้กินแต่แป้งเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวเราไปอบอะค่ะมันก็จะฟูขึ้นนิดหน่อยขั้นตอนต่อไปค่ะจุ๊บก็จะนำกรุใส่พิมพ์อันนี้เลยเดี๋ยวจุ๊บจะเอาอันนี้วางก่อนแล้วก็พิมพ์ของเราอันนี้ค่ะจุ๊บใช้เป็นพิมพ์ที่ถอดได้นะคะก็คือเราสามารถยกอันนี้ออกได้เลยจุ๊บก็จะถอดกระดาษไขออกก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะนำพิมพ์วางไว้แล้วก็เอาตัวแป้งของเราอะค่ะประกบลงไปนั่นเองเป็นแบบนี้
โอเคค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้มาเป็นแบบนี้เลยแล้วจะเคาะให้มันลงไปทีนี้ค่ะมันก็จะมีส่วนเกินที่มันหล่นลงไปจุ๊บจะใช้เป็นวิธีก็คือเราเติมมันได้เลยนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆกดเขาค่ะค่ะจุ๊บก็ได้ครึ่งแป้งทานะคะแล้วก็กลบตรงขอบค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็รูดเศษที่มันติดเหลือๆออกมานะคะให้มันเขาเรียกว่าให้มันตัดลงแล้วก็ให้ตรงนี้คมอะค่ะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะนำเข้าอบค่ะแต่เราก็จะเจาะรูก่อนเนาะแบบนี้เลยไม่ต้องเยอะมากค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะนำเข้าเตาอบนะคะอบอยู่ที่อุณหภูมิ180องศานานประมาณ10นาทีค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะหน้าตาเป็นยังไงค่ะโอเคค่ะทานะคะจุ๊กก็ได้ออกจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาตัวคัสตาร์ดนะคะที่เราได้ทำไว้แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะเอามาใส่ลงเป็นไส้กันตัวคัสตาร์ดนะคะที่จุ๊บออกจากตู้เย็นแล้วจุ๊บก็จะคนค่ะเพราะว่าเวลามันแช่เย็นมามันยังจะเป็นก้อนอยู่เนาะจุ๊บก็จะคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะแล้วก็ใส่ถุงบีบเลยเนี่ยค่ะแล้วก็จะบีบใส่ลงในตัวทาร์ตเลยค่ะนี่ค่ะแบบนี้เลยก็เดี๋ยวใช้ช้อนปลายช้อนนะคะเกี่ยนี่ค่ะแล้วก็ตกแต่งด้วยผลไม้เลยค่ะจุ๊บก็จะวางสตรอเบอรี่นะคะอยู่ตรงกลางโอเคค่ะก็ตามด้วยกีวีค่ะแล้วก็ตามด้วยบลูเบอร์รี่ค่ะโอเคค่ะนี่ก็เป็นตัวฟรุตทาร์ตนะคะที่จุ๊บได้จัดตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะสำหรับวิธีทำและอัตราส่วนนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ